มือร้อนจีทำไมไม่ฟันรถไฟบ้างรถไฟยาวก็ดีนะไม่เราไม่อยากนั่งนอน yes อีกถ้ามาหยุดอีกแล้วทั้งเลยเป็นอันไหนดีเพื่อนโจอินกวิดไทยไม่นะมาไม่คนนั่งด้วยคน yes ทำไมกลายสิอยากกินรสในทำไมลูกป่องมันติดบาร์บี้อย่างนี้ทำไมมันตกอีกแล้วนี่มันน่ากลัวคันจริงๆทำไมบาร์บี้มันตกอย่างนี้ทำไมมันจะเราต้องมาตัดรถไฟสปีดWait for me มากับฉันสิบาร์บี้เห็นทำไมบาร์บี้ดีใจ Thank you so much. Thank you so much. Ow! ทำไมแป้งมันติดนะ
Telephone, how we would with me? No, what else? We did the good on the bed. Money, action. Babo, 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 babo. No. ทำไมมันติดอีกแล้วโอ้ no rememberสะดุดละเอียดหลักจะได้ทำมันเวลาไปดูตรงนั้นได้
Oh no.ทำเล็ดหนูอยู่ไหนมันหายทำเล็ดหนูน้ำเรียนทำไมป้าทำเล็ด พ่อใช้อยู่ดูแต่ถ้าชอบไหม ก็ขึ้นก่อนข้าวไปตำข้าวก่อน แต่ถ้าชอบนมข้าวโพดแม่ ตอนแรกจะฉีดตัวใหม่12,000 แม่ซื้อนมข้าวโพดไปให้ปิงต้อนเหรอใช่ไหมเป็นต้อนเหรอต้นน้ำข้าวโพดเหรอ Yummy. Why? ราคาสูงมากประกันที่1ห้องเยอะให้ลูก รถใครอ่ะฮะของกระโปรงบ้าอะไรวะของกระโปรง ตัวหลังอย่ามาทำตัวแล้วมันดีกันคือลงเสียเลย เขาจะทำไงอ่ะ ผมหนาเลยวะทั่วห้องเลยนี่อะไรอ่ะจะดับอะไรอ่ะจะตัดลูกก็อยู่ยังไม่ถึง พวกเราจะมาอยู่ด่านนี้นะครับ เราจะเอาตัว แล้วเขาบอกว่า very very good job เป็นเจ้าเจ้าไหนนมหนูนมข้าวโพดนมข้าวโพดดีต่อสุขภาพดื่มน้ำนมตัดWater, let's into water. Nó có cáiอันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก 1
นมข้าวโพดอร่อยมากพ่ออันนี้อร่อยมากพ่อมันเป็นของหวานเหรอหวานไหมทำไมกระโดดไม่ได้แล้ว Get water in the glass แล้วก็มีฟูบี้คนเยอะมากจะไปอันนี้รถติดมากรถติดขับเนี่ยรถติดไปโอ้ยรถติดยักษ์เลยไม่ไปที่ไหนแล้ว From Florida to Cali, from Sally. I'm an โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันสิบเจ้าเจ้าสิบเจ้าเจ้าไม่ได้ไม่เป็นไรWater in the glass เก็บได้อะไรไปอีกแล้วคุณต้องนี่แหละกดอมอสีแดงตึงน้ำข้าวโพดอร่อยมาก ดีหมดยัง อันนี้คืออะไรล่ะพ่ออันนี้คืออะไรพ่ออันนี้คืออะไร โอ้ย อันนี้คืออะไร หมุนกินได้ เรารสสตรอเบอรี่มีหลายรสใช่ไหมพ่ออยากได้อันนี้พ่อวุ้นนี้อยากได้วุ้นนี้ได้ไหมพ่อแกะหน่อยแกะ โอ้ย เดี๋ยวจะกินวุ้น ทำงานอยู่จังเอ้าก ดไม่เอามั้งคะมันเป็นเยลลี่ใช่ไหมเยลลี่เหนียวเหรอ ขอข้าวหน่อย เอ้ยทำไมมันเยลลี่กระตักเป็นแบบนี้อ่ะแองต้นไม่กินข้าวเหรอ อยากกินข้าว อ้าวหัวชี้หายไปเนี่ยตอบไม่ได้ตอบมาตอบมา
เอาพายดูครูด้วยตั้งใจเรียนหน่อยลูก ก็หนูดูไปด้วยนะเมื่อกี้นั่ง